ฮัลโหลว่าไงจ๊ะไอ้ตาตัดว่าวันนี้หนูลาค่ะพี่มีอะไรป่ะว่ากู้ทุนใช่ไหมไอของพมจใช่ไหมตกลงแล้วใช่ไหมตกลงคิดว่าจะกู้มาอ๋อได้พี่โอเคงั้นเดี๋ยวหนูติดต่อพมจให้เนาะไอเรื่องกู้ทุนอะแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวให้ทางพมจน่ะเขาน่าพิจารณาเอานะแล้วหนูจะแจ้งว่าเมื่อกี้ทางพมจพี่มดน่ะวันนั้นน่ะที่เขาลงมาดูอะจำได้ปะเขาวันพุธเนี้ยเขาจะมีรายการยกทัพบรรเทาทุกข์ของช่อง PPTV จะมาถ่ายทำอยู่ที่บ้านพี่ประมาณสัก2 วันอะใช่เหมือนเขาจะหาช่องทางช่วยเหลือให้อะไรเงี้ยได้ไหมได้เนาะช่วงวันพุธตอนเช้าอะค่ะพี่เนาะพอดีพี่เพิ่งโทรมาแจ้งวันนี้หนูก็ลาด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรื่องกู้เงินหนูติดต่อขอให้โอเคพี่เตรียมเอกสารอย่างที่หนูถ่ายไว้ให้อะเห็นปะเตรียมแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เป็นไรหรอกเรางานที่ตั้งมันยากอะยังไม่ทำพี่งานจังหวัดเลยนะพี่ประชุมยังไม่ไปเลยเนี่ยแล้วมันจะไม่ร้องเหรอเอามันไปเนี่ยไม่ร้องมาก็แม่นุ่นด้วยเตอร์เคียวนั่นนะอ้วนนั่นน่ะรุ่นน้องคุณปุ้ยพี่ดิรุ่นน้องคุณปุ้ยไอเดียวน่ะรู้ปะเนี่ยว่าจะไปไม่รู้ใช่ไหมมันรู้เรื่องวะคิดว่ามันรู้เรื่องร้องตามนะมันรู้เรื่องแล้วร้องตามนะร้องตามมาร้องไม่แบบถ้าลงไปแบบว่าไปซื้อของแล้วก็เดินไปทางอาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยอาจจะนั่นทำไมอยู่บ้านไม่อยู่มาอยู่กับปุ้ยไปด้วยไงไม่ก็บอกว่าไปด้วยไปกับหนูก็ได้มาใครพัดแล้วนี่เรามาทำอะไรกันเนี่ยเราคุยโทรศัพท์แล้วก็เดินขึ้นรถมาเฉยเลยห้องน้ำเรามีตอนรอยนั่นเลยเรือนี้ใส่ช่องงานคุมแล้วเราไม่รู้นี่เนาะเดี๋ยวพอมาส่งที่โรงเรียนนี่มันจะไม่ร้องแล้วไม่ส่งไปก่อนไงเราส่งให้เด็กๆอยู่นี่ส่งอยู่ข้างตรงข้างนี่เขาไอ้พวกเราเนี่ยโอ้โหสบายเลยมันก็เดินได้บ้างเดี๋ยวมันก็จะปีนรั้วเดี๋ยวเข้าสูตรแล้วก็แม่รับด้วยถ้าเรื่องนะมันตบนะเดี๋ยวตัดเกี้ยงแล้วโต๊ะไม่มีเหล้าเขาไม่ว่างเหล้าเลยวะไม่มีเหล้าไม่มีดนตรีก็ดีแล้วเวลาราชการว่าไงวะโคตรประหยัดโคตรประหยัดไม่มีเหล้าด้วยงงเลยใครจะกินก็ซื้อกินเองดีแล้วเวลาราชการนาๆด้วยเกี่ยวกันเราไม่ได้กินในสถานที่ราชการใช่ถ้ากินในสถานที่ราชการน่ะไม่มีต้องไม่มีเวลาราชการนะห้ามบนวัดบนในโรงเรียนห้ามกินเหล้ามาเว้ยนาๆก็เลยบอกว่านี่ที่บ้านไม่เหล้าเราไม่มีเหล้าตรงไหนคือก็ตึ๊ดเดี๋ยวไม่ได้ที่ว่านาๆจะดีตัวนาๆเหล้านี่แสดงว่าเขาเรียนเฉพาะนี่แน่เลยอ่ะคือนี่ใครอย่างนี้ก็ดีเราก็มองจะโบยทำจะโบยดีร้องเป็นโม่เลยให้สองมาไปแล้วใช่ไหมเป็นการประตูทองมาเนี่ย2 ละ20 บาทธรรมชาติว่านี่ใส่เป๋าไว้ได้ยังใส่เป๋าไว้ป๊อปล่ะอยู่ไหนนะป๊อปใช่รู้ว่าไปแล้วแต่พอได้คุณนั่งกันเร็วอีกใบนึงนี่อีกใบได้มา2 ซอง 20 บาทยืนตากแดดตั้งนานร้อนก็ร้อนตาใส่เลี่ยนขึ้นฮะ100ปั๊บตัวเล็กตาแต่งดีอ่ะบ้านตาใส่200โอ้ยแต่มี2 ซองเยอะว่าบ้านเราก็เล่นไม่อยู่ไม่มีหลายด่านนี่ก็ไล่ได้ก็ต้องนี้แหละแต่ตอนนั้นน่ะใส่
ซอง